จากเรื่องของการเมืองนะคะไปดูเรื่องของพายุที่พัดถล่มในอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์กันบ้างค่ะซึ่งครั้งนี้มีความรุนแรงมากล่าสุดนะคะทางร้านจำหน่ายวัสดุทางการเกษตรตำบลบ้านดาราซึ่งเป็นบ้านปูนชั้นเดียว4คูหาสร้างมาได้4ปีค่ะถูกพายุโหมกระหน่ำทั้งหลังคาคานผนังซุดตัวสินค้าที่วางจำหน่ายในร้านได้รับความเสียหายรถยนต์1คันถูกคานบ้านถล่มทับค่ะนายอัธสันนาคอนศรีเจ้าของร้านเล่าว่าพายุที่เกิดขึ้นนั้นรุนแรงพัดมาเพียง1ชั่วโมงทำให้หลังคาบ้านปลิวข้ามศีรษะไปตกกลางทุ่งนาไกลกว่า400 เมตรค่ะส่วนลูกสะใภ้ที่ตั้งครรภ์และอยู่ในบ้านเพียงลำพังแม้หนีตายออกมาได้ทันแต่ก็ถูกคานหล่นลงมากระแทกหลังบาดเจ็บต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะขณะที่มูลค่าความเสียหายสูงกว่า3 ล้านบาทค่ะสำหรับอำเภอพิชัยถูกประกาศให้เป็นพื้นที่ภัยพิบัติฉุกเฉินวาตภัยหลังเกิดพายุฤดูร้อนที่รุนแรงที่สุดในรอบ90 ปีและมีบ้านเรือน4 ตำบลรวมกว่า480 หลังได้รับความเสียหาย